สวัสดีค่ะกันดานะคะสวัสดีครับผมอองชาแนลนะครับวันนี้พวกเรามีอะไรมาอัปเดตติดตามกันได้เลยครับนะครับสืบเนื่องมาจากว่าเมื่อวันที่5นะครับถึงวันที่6จะมีการจัดประชุมนะครับงาน Consensus Miami 2026นะครับก็มีผู้ก่อตั้ง Pi Network นะครับหรือว่าเราเรียกท่านว่า CT ก็คือท่านดร.เฉิงเตียวฟานนะครับแล้วก็ท่านดร.นิโคลัสคอกคาริสนะครับซึ่งเป็น2ผู้ก่อตั้ง Pi Network ของพวกเรานะครับได้ไปกล่าวสุนทรพจน์ในงานด้วยนะครับ และก็Pi Network นะครับก็เป็นสปอนเซอร์นะครับของงานนี้ด้วยนะครับผมจะอ่านข้อมูลสุนทรพจน์ของท่านดร.ฟานให้ทุกท่านได้ฟังท่านดร.ฟานแล้วก็ท่านดร.นิโคลัสนะถ้ามีเวลาก็จะต่อท่านดร.เลยท่านดร.นิโคลัสเลยนะครับก็ที่มี2ขยักเนื่องจากว่าท่านดร.ฟานเนี่ยท่านพูดในวันที่6นะในวันที่6แล้วก็ท่านดร.นิโคลัสพูดในวันที่7ไปที่เนื้อหากันเลยครับ สรุปประเด็นนะครับตัวนี้สรุปมานะครับเพราะว่าเนื้อหามันเยอะมากนะครับสรุปเอาสำคัญนะครับมาเล่าให้กับทุกท่านได้ฟังนะครับสรุปประเด็นสำคัญจากสุนทรพจน์ของดร.เฉิงเตียวฟานนะครับในงาน Consensus Miami 2026ปัญหาหลักของวงการคริปโตเคอเรนซีปัจจุบันนะครับโทเค็นจำนวนมากถูกสร้างขึ้นเพื่อเก่งกำไรและระดมทุนมากกว่าสร้างประโยชน์จริงนะครับหลายโครงการดึงมูลค่าออกจากตลาดแต่ไม่ได้สร้างคุณค่าเทียบเท่าคนสามารถระดมทุนได้เร็วเกินไปโดยยังไม่มีผลิตภัณฑ์ที่ใช้งานได้จริงปัญหาหลักคริปโตไม่สอดคล้องกับนวัตกรรมผลิตภัณฑ์ 2. Pi Network ต้องการแก้ปัญหานี้พยายามเชื่อมเว็บ3 AI Blockchain เข้ากับประโยชน์ใช้สอยแนวคิดหลักคือใช้โทเค็นเพื่อสร้างผู้ใช้และผลิตภัณฑ์จริงไม่ใช่เก็งกำไรอย่างเดียวนะครับนี่คือ Pi นะ Pi ก็คือเน้นประโยชน์ใช้สอยจริงในโลกของความเป็นจริงนะครับ 3. จุดเด่นของ Pi Launchpad นะครับ Pi Launchpad แตกต่างจากLaunchpad ทั่วไปนะครับแตกต่างจาก Launchpad ทั่วไปเนื่องจากเพราะ Pi ไม่ถูกส่งให้เจ้าของโครงการนะครับแต่จะถูกนำเข้า Liquidity Pool นะครับแบบถาวรนะครับผลลัพธ์ลดปัญหารักพูหมายความว่าแปลตามศัพท์ก็คือดึงพรมหมายความว่าในศัพท์ของคริปโตเคอเรนซีหมายความว่าเป็นการเทขายนะครับของผู้ประกอบการถ้าจะอธิบายให้เห็นภาพก็เหมือนกับกลุ่มของมันนี่เกมที่ไปให้ลงทุนนะครับไปให้ลงทุนว่าผลกำไรมากผลกำไรเยอะอย่างเงี้ยนะครับพอมีการลงทุนไปทีนี้ก็หายไปเลยนะครับหายไปเลยนะลักษณะของการรักผูคือเป็นแบบนั้นนะครับลดการถอนตัวหนีเร็วนะครับทำให้โทเค็นมีเสถียรภาพมากขึ้นต้องมีผลิตภัณฑ์จริงก่อนเปิดตัวโครงการที่ต้องการเปิดโทเค็นบนพายต้องมีแอปหรือผลิตภัณฑ์ใช้งานได้จริงไม่ใช่แค่ไวท์เปเปอร์หรือไอเดียผู้ใช้ที่ร่วมใช้งานได้รับประโยชน์ผู้ใช้งานจริงของโครงการได้รับสิทธิพิเศษเข้าถึงโทเค็นมีส่วนร่วมกับระบบนิเวศ C นะครับโทเค็น for use นะครับโทเค็น for use acquisition นะครับนี่คือหัวใจสำคัญของสุนทรพจน์พายมองว่าโทเค็นควรถูกใช้เพื่อดึงดูดผู้ใช้ไม่ใช่แค่ดึงดูดนักลงทุนเพราะผู้ใช้จริงนะครับเพราะผู้ใช้จริงเท่ากับประโยชน์ใช้สอยนะครับเท่ากับประโยชน์ใช้สอยจริงนะครับผู้ใช้จริงเท่ากับฟีดแบ็กนะครับผู้ใช้จริงเท่ากับ Network Effect นะครับ Network Effect มันก็คือผลกระทบของเครือข่ายเนาะ Network Effect ก็คือผลกระทบของเครือข่ายธุรกิจสามารถใช้โทเค็นดึงผู้ใช้ให้ผู้ใช้ทดลองสินค้าพัฒนาผลิตภัณฑ์ร่วมกันแทนการเผาเงินโฆษณาแบบเดิม 5. จุดแข็งสำคัญของ Pi Network Pi มีผู้ใช้
มือถือนะครับมากกว่า16ล้านคน KYC แล้วมากกว่า18ล้านบัญชี Mainnet Wallet แล้ว16.5ล้านคนนะครับสิ่งนี้สำคัญมากเพราะว่าเป็นฐานผู้ใช้จริงระดับโลกเป็นทั้งผู้ใช้และทดสอบผลิตภัณฑ์ลดต้นทุนการหาลูกค้าของสตาร์ทอัพ 6. การเชื่อมต่อ AI บวกบล็อกเชนบวกมนุษย์พายเชื่อว่าในยุค AI ผู้ใช้ข้อมูลการมีส่วนร่วมของมนุษย์จะมีค่ามากที่สุดพายมีจุดแข็งคือระบบ KYC มนุษย์จริงเครือข่ายขนาดใหญ่การมีส่วนร่วมจากชุมชนตัวอย่างมีงานตรวจสอบ KYC มากกว่า526ล้านงานที่ผ่านมานะครับมีผู้ร่วมงานมากกว่า1ล้านคนนะครับมีผู้ที่เข้าไปร่วมเป็นผู้ตรวจสอบ KYC นะครับมากกว่า1ล้านคนแสดงให้เห็นว่าพายสามารถสร้าง Human Work นะครับ Workforce Network นะครับซึ่งเป็นเขาเรียกว่าแรงงานมนุษย์นะครับแรงงานมนุษย์นั่นเองนะครับเครือข่ายแรงงานมนุษย์นะครับวิสัยทัศน์ด้านเศรษฐกิจในยุค AI ดร.เฉิงเตียวมองว่า AI อาจทำให้คนจำนวนมากสูญเสียงานดังนั้นอนาคตอาจเปลี่ยนจากรายได้จากแรงงานไปสู่รายได้จากความเป็นเจ้าของเช่นการถือครองโทเค็นสินทรัพย์ดิจิตอลข้อมูลความคิดสร้างสรรค์นะครับ ต่อมานะครับในส่วนของข้อ8นะครับ financial นะครับ financial literacy นะครับจะสำคัญมากนะครับพายเชื่อว่าตัวนี้มันเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของความรู้การเงินนะครับพายเชื่อว่าคนทั่วไปต้องมีความรู้ทางการเงินในยุค AI เพราะอนาคตทุกคนอาจต้องมีสินทรัพย์ดิจิตอลต้องเข้าใจการเงินแบบใหม่ต้องมีส่วนร่วมในเศรษฐกิจดิจิตอล 9. ธุรกิจยุค AI ต้องอยู่รอดอย่างไรคำถามสำคัญที่พายตั้งคือเมื่อ AI ทำให้ธุรกิจเก่าหายไปเร็วมากอะไรคือสิ่งที่ทำให้ธุรกิจอยู่รอดคำตอบอาจเป็นผู้ใช้1ผู้ใช้2 Community 3 Network นะครับ Object นะครับการมีส่วนร่วมของมนุษย์ด้วยนะครับแล้วก็โทเค็น NFT ที่สร้างจากระบบนิเวศนะครับ10เป้าหมายใหญ่ของ Pi Network นะครับ Pi ต้องสร้างโมเดลเศรษฐกิจใหม่โมเดลธุรกิจใหม่ระบบการเงินใหม่โดยใช้บล็อกเชน AI บล็อกเชนเว็บ3 AI นะครับแล้วก็ Human Participation นะครับ Human Participation นะครับการมีส่วนร่วมของมนุษย์นั่นเองนะครับร่วมกันนะครับสรุปสิ้นสุดนะครับแนวคิดหลักของสุนทรพจน์นี้คือพายไม่ต้องการสร้างคริปโตเพื่อเก็งกำไรแต่ต้องการสร้างระบบเศรษฐกิจดิจิตอลที่มีผู้ใช้จริงผลิตภัณฑ์จริงและประโยชน์ใช้สอยจริงโดยใช้เว็บ3บวก AI บวกบล็อกเชนร่วมกันและอีกประโยคที่สะท้อนวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนมากเลยก็คืออนาคตของเศรษฐกิจจะเปลี่ยนจากการทำงานเพื่อแรงงานก้าวไปสู่การเป็นเจ้าของสินทรัพย์ดิจิตอลและการมีส่วนร่วมในระบบนิเวศดิจิตอลซึ่งพวกเรากำลังทำกันอยู่นะครับต่อไปเป็นสุนทรพจน์ของท่านดร.นิโคลัสนะครับมีเวลาเนาะสุนทรพจน์ของท่านดร.นิโคลัสที่พูดในงานคอนเซนซัสไมอามี่2026นะครับในวันที่7นะครับสรุปประเด็นสำคัญจากบทสัมภาษณ์ดร.นิโคลัสคอคคาริสเกี่ยวกับ AI และการพิสูจน์ตัวตนนะครับตรงนี้ก็คือสรุปมาแล้วนะครับจริงๆบทความมันเยอะนะครับมันเยอะถ้าจะอ่านทั้งหมดมันใช้เวลาไม่พอนะครับก็เลยสรุปมานะครับโลกกำลังเข้าสู่ยุค AI Agent นะครับมีความเหมือนมนุษย์มากขึ้นจนแยกได้ยากกว่าใครคือคนจริงหรือบอทระบบเดิมอย่างแคปชั่นอาจไม่เพียงพออีกต่อไปเพราะ AI สามารถเรียนแบบพฤติกรรมมนุษย์ได้ดีขึ้นมาก Pi Network มองว่าการยืนยันตัวตนวงเล็บ KYC เป็นรากฐานสำคัญของระบบบล็อกเชนเพื่อป้องกันบัญชีปลอมและการโจมตีแบบสร้างตัวตนจำนวนมากนะครับดร.นิโคลัสอธิบายว่าบล็อกเชนควรเก็บเพียงหลักฐานการยืนยัน
ว่ามีการตรวจสอบตัวตนแล้วไม่ใช่เก็บข้อมูลส่วนตัวจริงทั้งหมดเพื่อรักษาความเป็นส่วนตัวของผู้ใช้ในอนาคตคนหนึ่งอาจมี AI Agent หลายตัวช่วยทำงานแทนได้แต่เอเจนต์เหล่านั้นนะครับควรเชื่อมโยงกับตัวตนจริงของเจ้าของอย่างโปร่งใสนะครับปัญหาที่อันตรายคือ AI Agent ปลอมตัวเป็นมนุษย์โดยไม่มีเจ้าของที่ตรวจสอบได้ซึ่งอาจสร้างความเสียหายต่อสังคมดิจิตอล Pi Network ให้ความสำคัญกับ User Experience นะครับเกี่ยวกับประสบการณ์เนาะหรือประสบการณ์การใช้งานเพราะแม้ระบบจะปลอดภัยมากแต่ถ้าใช้งานยากคนก็จะกลับไปใช้วิธีที่ไม่ปลอดภัยแบบเดิมเป้าหมายในอนาคตคือพิสูจน์ความเป็นมนุษย์ได้รักษาความเป็นส่วนตัวได้ใช้ AI ช่วยมนุษย์ได้และป้องกันบัญชีปลอมกับการหลอกลวงจาก AI ได้พร้อมกันแนวคิดหลักของบทสัมภาษณ์นี้คืออนาคตไม่ได้ต่อต้าน AI แต่ต้องสร้างระบบที่ทำให้ AI ทำงานร่วมกับมนุษย์อย่างปลอดภัยโปร่งใสและตรวจสอบได้นะครับนี่ก็คือบทสรุปของวิสัยทัศน์ของท่านดร.นิโคลัสนะครับของท่านดร.นิโคลัสผมมีข้อมูลนะครับผมมีข้อมูลเกี่ยวกับโปรโตคอลมาเล่าให้กับพวกเราได้ฟังตอนนี้ยังมีเวลาอยู่9 นาทีเนาะนะครับวิวัฒนาการทางเทคนิคโปรโตคอล23โปรโตคอลเวอร์ชัน23ถึงเวอร์ชันที่26โปรโตคอลเวอร์ชันที่23แห่งยุคแห่งการเริ่มต้นของระบบนิเวศวงเล็บเดือนพฤษภาคมนะครับหัวใจหลัก Smart Contract และ Pi Deck คุณสมบัติเปิดใช้งาน Smart Contract ทำให้นักพัฒนาสามารถสร้างแอปพลิเคชัน DeFi NFT และ DF บน Pi ได้อย่างเต็มรูปแบบ Pi Deck นะครับ Pi Deck Native Deck นะครับวงเล็บ Native Deck เปิดตัวกระดานเทรดไร้ตัวกลางภายในเครือข่ายรองรับคู่เหรียญ Pi USDT และระบบ AMM นะครับและระบบ AMM ตัวนี้มันPi Deck เขาวงเล็บอยู่ในโปรโตคอลเวอร์ชัน23นะครับแล้วก็ TPS ก็คือ transaction per second นะครับพุ่งสูงขึ้นเกิน 5,000 รายการต่อวินาทีรองรับการใช้งานพร้อมกันทั่วโลกก็คือหมายความว่าเราจะทำธุรกรรมเนี่ยนะครับเมื่อโปรโตคอล23เปิดตัวเราจะทำธุรกรรมเนี่ยภายใน1วินาทีนะครับก็มากกว่า 5,000 รายการนะใน1วินาทีนะการทำธุรกรรมก็คือการสแกนจ่ายต่างๆนี่แหละนะครับที่เราไปร่วมงานระบบนิเวศนะครับการสแกนจ่ายมากกว่า 5,000 ครั้งต่อวินาทีนะครับ On-chain KYC ระบบการตรวจสอบตัวตนจะถูกบันทึกและตรวจสอบผ่านบล็อกเชนโดยตรงเพิ่มความโปร่งใสและเป็นสากลนะครับโปรโตคอล24ยุคแห่งการเชื่อมต่อและขยายขีดความสามารถวงเล็บเดือนมิถุนายนหัวใจหลักนะครับหัวใจหลัก Cross Chain Bridge และ Privacy คุณสมบัติ Cross Chain Bridge เริ่มการเชื่อมต่อพายกับบล็อกเชนอื่นเช่น Stellar ทำให้สามารถโอนย้ายสินทรัพย์ข้ามเครือข่ายได้ Privacy Transaction เพิ่มตัวฟีเจอร์การรักษาความปลอดภัยนะครับการรักษาความเป็นส่วนตัวในการทำธุรกรรมบนเชนนะครับเลเยอร์2เริ่มทดสอบการขยายเครือข่ายชั้นที่2เพื่อรองรับธุรกรรมมหาศาลในอนาคตโดยที่ค่าธรรมเนียมยังต่ำมากนะครับไปเร็วๆเลยนะครับเวลาจะหมดแล้วโปรโตคอลเวอร์ชัน25ยุคแห่งการเตรียมพร้อมสู่สาธารณะนะครับหัวใจหลัก นะครับดาวคุณสมบัติ Fiat on off ramp นะครับเริ่มทดสอบช่องทางการแลกเปลี่ยนพายเป็นเงินสดนะครับวงเล็บ Fiat ผ่านพันธมิตรระดับสถาบันตัวนี้มันอยู่ในเวอร์ชันโปรโตคอลเวอร์ชัน25นะครับMerchant API เปิดระบบการเชื่อมต่อสำหรับร้านค้าและธุรกิจทั่วโลกเพื่อใช้ PI ชำระสินค้าอย่างเป็นทางการนะครับดาว DAO นะครับ DAO นะครับก็คือดาวนะครับ Decentralized Autonomous Organization นะครับGovernance เริ่มนำระบบโหวตมาใช้นะครับให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการตัดสินใจทิศทางและก็เครือข่ายนะครับระบบโหวตเนี่ยมันคือรูปแบบของ
การปกครองนะครับที่เป็นประชาธิปไตยนะครับในเขาเรียกว่าระบบดาวนะทุกคนเข้าใจเนาะมันก็คือการโหวตอย่างเช่นมูลค่าของ GCV ที่เราใช้กระบวนการในการโหวตเห็นไหมครับมันก็เกิดมูลค่าตรงนี้ขึ้นมานะครับโปรโตคอล 26 ยุคแห่ง Open Mainnet และความมั่นคงสูงหัวใจหลักนะครับหัวใจหลักเดี๋ยวแป๊บนึงนะต่อข้อมูลมันมีต่อแป๊บหนึ่งนะครับโปรโตคอล 26 นะครับยุคแห่ง Mainnet และความมั่นคงหัวใจหลักนะครับควอนตัมรีสิสแตนต์นะครับคุณสมบัติ Full Open Mainnet นะครับปลดล็อกข้อจำกัดทั้งหมดเชื่อมต่อกับโลกการเงินภายนอกอย่างสมบูรณ์นะครับควอนตัมรีสิสแตนต์อัปเกรดระบบเข้ารหัสให้ทนทานต่อการโจมตีจากคอมพิวเตอร์ควอนตัมเพื่อความปลอดภัยในระยะยาวนะครับเปิดบริการบล็อกเชนสำหรับองค์กรธุรกิจขนาดใหญ่สรุปประเด็นนะครับเวอร์ชัน23คือการเปิดประตูสู่โลกการเงินเวอร์ชัน24คือการสร้างสะพานเชื่อมโลกเวอร์ชัน25คือการเชิญธุรกิจเข้ามาเวอร์ชัน26คือการประกาศอธิปไตยของ Pi Network สู่สากลอย่างถาวรนะครับเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับอีกนิดนึงนะครับเราเหลือ5นาทีอีกนิดนึงนะครับในวันที่11พฤษภาคมตามไทม์ไลน์นี้นะตามไทม์ไลน์ที่เรามีข้อมูลมานะในวันที่11พฤษภาคม2569นะครับจะมีการเปิดตัวของโปรโตคอล23นะครับวันที่11พฤษภานะแล้วก็ต่อมาก็คือวันที่25นะครับวันที่ตามข้อมูลที่มาใหม่นะตามข้อมูลก็คือ25พฤษภาจะมีการเปิดโปรโตคอล24แล้วก็8มิถุนายน2569จะมีการเปิดโปรโตคอล25นะครับแล้วก็วันที่22มิถุนายนนะครับ2569จะมีการเปิดตัวเวอร์ชันโปรโตคอลเวอร์ชันที่26นะครับเวอร์ชันที่26เพราะนั้นเรามาดูตรงประเด็นที่มันสำคัญก็คือในเวอร์ชันที่23เนาะในเวอร์ชันที่23ที่ระบบบอกว่านะครับระบบบอกว่าตัว Pi Dex เปิดตัวกระดานเทรดนะครับ Pi Dex เปิดตัวกระดานเทรดไร้ตัวกลางภายในเครือข่ายรองรับคู่เหรียญ Pi USDT นะครับแล้วก็ในในโปรโตคอล25นะครับที่บอกว่าคุณสมบัติ Fiat on off ramp เริ่มทดสอบช่องทางการแลกเปลี่ยน Pi เป็น Fiat ผมสรุปประเด็น2ประเด็นนี้นะครับ ถ้ามันไม่ได้มาตามไทม์ไลน์คือหมายความว่าถ้า Pi Dex ไม่ได้มาตามไทม์ไลน์นะครับช่วงพฤษภาและมิถุนาก็ตามขอให้พวกเราเข้าใจว่าระบบมันต้องเดินไปคู่กันก็คือหมายความว่าทางเทคนิคนะระบบคือเทคนิคเนี่ยนะครับเสร็จสมบูรณ์โอเคเราเข้าใจแต่ว่าอีกข้างหนึ่งนะครับก็คือในเรื่องของระบบนิเวศนะครับคือความเชื่อมั่นของกลุ่มผู้ประกอบการหรืออะไรต่างๆที่เราทำอยู่ในเรื่องของการปักหมุดแมปออฟไพการกรอกข้อมูลนะครับที่เราปักหมุดเนี่ยเหล่านี้เนี่ยนะครับตัวนี้มันยังขยายตัวไม่เต็มที่นะครับถ้าเกิดมันไทม์ไลน์นี้พอถึงไทม์ไลน์แล้วยังไม่เปิดออกมาขอให้เราเข้าใจนะครับว่าระบบนิเวศยังไม่เข้มแข็งพอนะให้เราเข้าใจตรงนี้ไม่ใช่เราจะมายึดโยงตามวันที่หรือตามเดือนที่ระบุมาตัวนี้มันคือเรื่องของระบบขอให้พวกเราเข้าใจเพราะว่าบางคนได้อ่านข้อมูลเหล่านี้แล้วก็จะรอวันนะจะรอวันว่าวันนั้นวันเนี้ยมันจะเปิดPi DexนะครับมันจะเปิดPi Dexออกมามันจะเปลี่ยนเป็นเฟียสได้นะครับพอถึงวันเราจะนอยนะครับขอให้พวกเราเข้าใจว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของระบบที่มันเสร็จสมบูรณ์มันต้องรอในเรื่องของระบบนิเวศด้วยนี่แหละครับที่เราในกลุ่มของผู้นำ GCV ในทุกระดับที่มีการประชาสัมพันธ์ให้พวกเราร่วมกันในการสร้างระบบนิเวศให้เข้มแข็งนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการขยายชุมชนการเรียนรู้นะครับนำไปสู่ความเชื่อมั่นนำไปสู่กระบวนการในการขับเคลื่อนระบบนิเวศนะครับการประสานผู้ประกอบการเพื่อปักหมุดแมปออฟไพเพื่อส่งงานโอ้โหเวลาใกล้เนี่ยบีบให้ผมพูดเร็วนะครับทำให้เราต้องส่งข้อมูลส่งงานให้กับคุณรูมารีคุณดอนลิบยินเนี่ยขอให้เราเข้าใจตรงนี้นะเพราะถ้าใครได้อ่านข้อมูลตรงนี้เดี๋ยว
ไม่มีใครขยายความให้ฟังก็ถึงวันเดี๋ยวจะนอยกันนะครับ โอเคก็ในช่วงเวลาของผมก็หมดลงพอดีนะครับก็ขอบคุณนะครับที่ได้มีโอกาสมาแบ่งปันข้อมูลให้กับเพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับช่วงต่อไปเราจะได้พบกับ MC ที่จะมาจัดลำดับนะครับโค้ชครูมาแบ่งปันความรู้ให้กับพวกเรานะครับขออนุญาตส่งไมค์ให้กับท่านอาจารย์ปรางทองโคตรโยธาครับสวัสดีครับ ขอบคุณค่ะขอบคุณโค้ชทีเป็นอย่างยิ่งเลยที่มาแจ้งข่าวอันน่ายินดีในครั้งนี้นะคะ เพราะว่ายังไงเราก็รอท่านทิ้งท้ายไว้ก่อนที่จะจบการพูดคุยเมื่อกี้ก็คือ แม้ว่าระบบจะสมบูรณ์เสร็จสิ้นดังที่คอทีมได้ตั้งไว้ แต่ก็ไม่ได้คาดหวังว่าทุกอย่างมันจะสามารถเปิดแลกให้เป็นเงินดังที่เราประสงค์ได้ เพราะการปักหมุดคู่ค้าของพายของเรายังไม่สมบูรณ์มากพอ ฉะนั้นก็ทุกคนก็ต้องมีสติในการรอคอย มีสติในการแก้ปัญหาช่วยกันนะคะ คือการปักหมุดนะคะ ขอจังหวัดละ100ร้านค้ากรอก Google Form ไปนะคะ ก็จะเริ่มเห็นผลงานแล้วนะคะว่ามันจะเปิดได้จริงไหมในเดือนมิถุนายนค่ะ ในวันนี้อาจารย์บางทองมีข่าวดีมาบอกค่ะ ว่าวันนี้มีเพื่อนที่มีจิตอาสา มีน้ำใจนะคะจะมาช่วยเป็น MC ในห้องของเรานะคะ ท่านนี้เป็นผู้ที่มีจิตวิญญาณของผู้ให้จริงๆ เป็นผู้เสียสละจริงๆ จะมีงานที่ไหนอย่างไรทั่วประเทศไทยท่านไปได้ท่านไปหมด นั่งรถประจำทางก็ไปนะคะ เป็นผู้หญิงเก่งผู้หญิงแกร่งแห่งอีสานใต้นะคะ คุณเหมวดีพงษ์พันธ์นะคะ เป็นชาวจังหวัดสุรินทร์วันนี้ท่านจะมาเป็นผู้ดำเนินรายการไปกับอาจารย์ปรางทองนะคะ ขออนุญาตเรียนเชิญคุณเหมวดีพงษ์พันธ์ค่ะ ค่ะก็ขอบคุณท่านอาจารย์ปรางทองนะคะ ค่ะหนูเหมวดีพันพงศ์ออนแอร์อยู่จังหวัดสุรินทร์นะคะ วันนี้ก็มาเป็น MC เป็นวันแรกก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ หนูอยู่จังหวัดสุรินทร์ตำแหน่งก็คือทูต GCV ประธานอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์ทูต GCV ฝ่ายการตลาดของจังหวัดสุรินทร์นะคะ ก็วันนี้มีท่านวิทยากรมาบรรยายให้ความรู้กับท่านสมาชิกหลายท่านนะคะ1ท่านอาจารย์โกศลสอนพาณิชย์รองทูต GCV แห่งประเทศไทยว่าที่นายกสมาคม PI แห่งประเทศไทยค่ะขอเรียนเชิญท่านอาจารย์โกศลสอนพาณิชย์เชิญค่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณ MC ใหม่ป้ายแดงนะครับ ครับนั่นคือนิมิตหมายดีนะครับ ที่ท่านเหมวดีเข้ามาเป็น MC วันนี้ก็ยินดีต้อนรับนะครับ MC ใหม่ป้ายแดงนะคุณเหมวดีครับ วันนี้ผมขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะครับ ผมเองก็พันตรีโกศลสอนพาณิชย์ครับ รอง GTV ประเทศไทย และว่าที่นายกสมาคมพายเน็ตเวิร์กประเทศไทย ตอนนี้ออนแอร์ที่อำเภอบางขันนครศรีธรรมราช เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา ไปตลาดสักช่วงประมาณเกือบจะ5 โมงแล้วนั่งดูอยู่นะครับ จอดรถแล้วรอแม่บ้าน ไปจ่ายตลาด ผมคุ้นตา ผมถ่ายภาพนั้นมาได้ส่งในห้องผู้นำไปแล้วทุกคนคงจะเคยได้ยินคำว่ารถยนต์เทสลาของอีลอนมัสก์นะตอนนี้มาถึงบางขันนี่ไม่ใช่เมืองที่เป็นเมืองเศรษฐกิจนะเป็นเมืองในชนบทก็ว่าได้ อยู่ไกลปืนเที่ยงพูดง่ายอยู่ตะเข็บชายแดนรอยต่อรับกับ3 จังหวัด มีนครมีกระบี่และก็มีตรังค่อนข้างที่จะธุรกันดารย้อนหลังไปประมาณสัก30 ปีเนี่ยลำบากมากนะผมมาทำถนนตอนผมทหารช่างตอนลำบากมากเลยครับ เป็นถนนลูกรังนะ
ไปตลาดทีก็กลับมาเป็นฝรั่งครับ หัวแดง ปัจจุบันสบาย ขึ้นลำดับหนึ่ง แต่ก็ยังเป็นชนบทอยู่ดี วันนี้ได้เห็นรถเทสลาที่เป็นรถไฟฟ้า ระดับอินเตอร์ระดับหนึ่งของโลกรู้สึกตื่นเต้นแสดงว่าตอนนี้เทสลากำลังบุกประเทศไทยนะครับ คนที่ศึกษาเรียนรู้ติดตามข่าวสาร ผมว่าเขารู้และรู้จักใช้รถเทสลานะครับ ถ้าใครติดตามข่าวสารนะเป็นรถที่เป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดของอีลอนมัสก์นะถ้าเป็นรุ่นท็อปนะไม่ต้องขับเองครับ สั่งการในคอมพิวเตอร์ ไปตาม GPS นะสัญญาณดาวเทียมและเมื่อไหร่นะครับ ดาวเทียม Starlink ของอีลอนมัสก์เชื่อมต่อทุกระบบกับรถกับทุกประเทศที่เขาไปวางขาย แล้วมีสถานีต่างๆผมเชื่อว่าเราได้เห็นในโอกาสใกล้แล้วเชื่อว่าภายเราจะได้ใช้กับเทสลาแน่นอนนะเป็นป้ายของจังหวัดนครเป็นป้ายของจังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับ เห็นแล้วชื่นใจเห็นแล้วตื่นเต้นว่าขนาดชนบทนะก็ยังมีคนขับมาคงจะเป็นคนแถวๆนั้นหรืออยู่ในบางขันก่อนแล้วไปทำงานในต่างพื้นที่ในเมืองและมีโอกาสกลับมาเยี่ยมบ้านก็เลยเอารถมาตอนนี้นะครับรถไฟฟ้ากำลังเป็นที่จับตามองกับพวกเราทุกคนเพราะอะไรครับ เพราะประหยัดขอเล่าเรื่องหนึ่งนะครับประมาณสัก1 นาทีก่อนที่จะเข้าเรื่องนะครับเมื่อวันที่2 ที่ 3ต้นเดือนพฤษภาที่ผ่านมาเพื่อนผมนะครับอยู่จังหวัดสุรินทร์เป็นทหารเอารถไฟฟ้ามาขับมาไปกลับประมาณเกือบ 3,000 โลนะใช้ค่าใช้จ่ายกับการชาร์จแบตเตอรี่ประมาณ 2,000 กว่าบาทเปรียบเทียบกับเพื่อนผมอีกคนหนึ่งมาจากรู้สึกจะเป็นนครสวรรค์ระยะทางน้อยกว่าแต่เติมน้ำมันไปวันเกือบ 15,000 โอ้เปรียบเทียบกันแล้วคนละเรื่องเลยครับไม่รู้กี่เท่านี่แหละครับต่อไปเราคงได้ใช้เพราะอะไรครับถ้าพายมันใช้ได้กับเทสลาซึ่งอีลอนมัสก์ก็จับมือกับดร.นิโคลัสแล้วด้วยเพียงแต่เราจะวางโอกาสที่มันสมยอมต้องใช้คำนี้นะครับสมยอมคือทุกอย่างครบองค์ประกอบของมันผมว่าได้ใช้แน่นอนและได้จ่ายด้วยพายแน่นอนเมื่อวันนั้นนะครับคนที่มีพายอยู่ในมือท่านจะได้ใช้รถเทสลาอย่างเต็มที่แล้วขอให้ซื้อรุ่นท็อปนะครับไม่ต้องเสียดายจัดไปเลยครับกับพายเราเมื่อไหร่ที่พายจ่ายได้แบบ 100% จัดรุ่นท็อปไปเลยครับวิ่งให้ดึ้มไปในประเทศไทยเลยเพราะที่ทุกส่งตอนนี้ก็มีแท่นชาร์จแบตเตอรี่ของเทสลาประมาณ 3-4 หัวจ่ายนะครับผมไปดูแล้ววันก่อนไปซื้อกาแฟซื้อต้นกาแฟมาปลูกไปเห็นแปลกๆก็เข้าไปดูนี่มันตู้ชาร์จของเทสลานี่หว่าแต่ยังมีบางสิ่งบางอย่างนะครับที่ยังต้องตกลงเกี่ยวกับส่วนแบ่งและภาษีกับประเทศไทยขออีกนิดหนึ่งประเทศไทยนะครับเป็นประเทศที่ค่อนข้างที่จะเก็บเล็กเก็บน้อยตอดนิดต่อยหน่อยซึ่งต่างประเทศเขาไม่ชอบนะโดยมากเคยพูดหน้าที่ประชุมเลยว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ดีแต่ไม่จบในเรื่องของค่าตกลงค่าการตลาดคือต้องจ่ายทุกอย่างและเบี้ยบ้ายรายทางครับอีลอนมัสก์เลยชะลอไว้ก่อนแต่ผมเชื่อว่าอนาคตต้องมีการพูดคุยอย่างชัดเจนเราเสียตรงนี้นะครับคนนู้นก็ดังคนนี้ก็อยากได้คนนี้ก็จะเอาเงินมันมีผู้นำที่ไม่จบไม่สิ้นนะครับทุกองค์กรทุกระดับต้องการที่จะมีใต้โต๊ะปัญหาเลยเกี่ยวกับประชาชนคนที่มาลงทุนถ้าเขาไม่จบต้นทุนการผลิตเขาไม่สามารถสรุปได้ครับนะจ่ายครั้งเดียวจบก็ยอมจ่ายแต่นี่ไม่จบจ่ายแล้วจ่ายอีกจ่ายอีกจ่ายแล้วจ่ายอยู่นั่นแหละไม่จบไม่สิ้นอันนี้คือความที่ต่างประเทศเขาไม่ยอมรับประเทศไทยตรงนี้แหละครับมันเสียชื่อด้วยนั่นคือสิ่งที่ผมรู้มานะครับถ้าการได้อ่านข่าวนะอีลอนมัสก์พูดตรงๆเลยและผมก็ไม่เห็นด้วยกับประเทศไทยถ้าเป็นอย่างนี้คุณไม่เจริญหรอกครับ
คอร์รัปชันอยู่ที่ไหน ก็ทำให้ที่นั่นล่มจมครับมาเข้าเรื่องเราดีกว่าเนาะวันนี้ผมมี2-3เรื่องนะครับ ที่เป็นข่าวใหม่ล่าสุดนะขออัปเดต ให้พวกเราได้ฟัง เอาเรื่องแรกเลยครับ ประเทศใกล้บ้านเรา เอาเริ่มที่ประเทศประชาธิปไตยจ๋าเหมือนกับประเทศไทยนะก็คือประเทศเกาหลีใต้ ท่านทราบไหมครับ ตอนนี้เกาหลีใต้รับพายในศูนย์การค้าในสถานที่ที่จัดไว้สำหรับการวางขายในส่วนของเครื่องไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์หรืออะไรแล้วแต่ด้วยพายท่านน่าติดตามข่าวและเข้าไปอ่านดูนะนี่ผมแค่มาเปรยๆนะครับว่าเกาหลีใต้เป็นประเทศที่ค่อนข้างจะมีกฎกติกาค่อนข้างจะเข้มงวดกวดขันนะครับแต่ทำไมเขายอมรับในส่วนของพายตอนนี้เปิดกว้างเลยครับสามารถแลกเปลี่ยนซื้อได้กับพายแล้วนะเริ่มที่จะสตาร์ทกันแสดงว่าเขาเริ่มเห็นอะไรบางสิ่งบางอย่างว่าพายมาแน่นอนเพราะฉะนั้นเห็นก่อนทำก่อนรู้ก่อนย่อมมีความเจริญก่อนแล้วได้กำไรก่อนเขาแน่นอนผมเชื่ออย่างนั้นตอนนี้เกาหลีนำได้ด้วยนะครับเริ่มจ่ายแล้วเริ่มสามารถซื้อโทรศัพท์ซื้อ iPad ซื้ออะไรต่างๆกับพายได้แล้วนี่แสดงว่าผู้นำเขาองค์กรของเขาที่เป็นภาคเอกชนเขาเริ่มรู้เริ่มจับจุดถูกนะนั่นคือประเทศแรกนะครับประเทศที่2ครับประเทศจีนอันนี้ตั้งเป็นสหกรณ์เลยนะที่ฉงชิ่งนะครับสาธารณประชาชนจีนมีการจ่ายด้วยพาย 100% กับรถประมาณ200 คันแล้วตอนนี้เห็นไหมครับ 100% นะกับพายโดยการรวมกลุ่มกันเป็นสหกรณ์จ่ายเดือนหนึ่ง6 คันด้วยพายเขาทำไงครับผมจะเกริ่นคร่าวๆการรวมเป็นสหกรณ์คือเขาจะใช้เหรียญต่างๆให้เกิดการสเต็กพอสเต็กมันก็จะมีผลของการสเต็ก1 เดือน2 เดือน3 เดือนยิ่งสเต็กนานๆฝากเยอะๆผลตอบแทนก็จะได้เยอะตรงนั้นแหละครับเขาจะเอามาต่อรองกับห้างร้านหุ้นส่วนต่างๆที่เป็นอะไรแต่จ่ายด้วยพายแล้วให้คนที่เป็นสมาชิกเอารถไปใช้เดือนละ6 คันตอนนี้ได้200 คันแล้วประเทศจีนกำลังนำร่องผมว่าไทยน่าทำนะครับผมมีความคิดตรงนี้เลยสุดยอดนะครับของความคิดเพราะอะไรครับเพราะยิ่งสเต็กเยอะคุณได้ผลตอบแทนเยอะยิ่งฝากเยอะนะครับยิ่งมีคนสมัครเยอะอัตราการขุดก็เพิ่มขึ้นเหรียญก็จะอยู่ในกระเป๋าเพิ่มขึ้นเขาจะดูจากหน้าพอร์ตของเรานะครับว่าคุณมีกี่เหรียญที่สามารถใช้จ่ายได้คือตัวที่เป็นสีม่วงครับตัวนั้นจะเป็นตัวการันตีว่าคุณจะใช้อะไรได้บ้างก็จะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนาะแต่เปอร์เซ็นต์ที่จ่ายใน 100%สมมติว่ามีสัก1,000 เหรียญเนี่ย 10% ก็เท่ากับเท่าไหร่100ใช่ไหม100 พาย100 พายคุณสามารถซื้ออะไรได้บ้างนี่ผมสมมุตินะครับนั่นคือสิ่งที่จีนกำลังทำอยู่แล้วนำร่องอยู่ส่วนนี้ผมว่าน่าจะมาคุยกันเดี๋ยวผมคงต้องคุยกันในส่วนของผู้นำแล้วว่าเราสามารถทำได้ไหมถ้าทำได้ผมว่าสุดยอดนะครับแต่ยังไม่ส่งออกต่างประเทศนะนี่คือการนำร่องในประเทศจีนที่กำลังทำอยู่กำลังใช้ตรงนี้ในการช่วยเหลือประเทศของเขาโดยที่ไม่ต้องลงทุนด้วยเงินเฟียสหรือกระดาษหรือเงินหยวนเขาเลยใช้พายล้วนๆในการซื้อหรือแลกเป็นรถเพราะเขาเป็นประเทศที่ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าอย่างครบวงจรนั่นคือประเทศที่2ต่อไปครับประเทศที่3ใกล้บ้านเราเข้ามาอีกคือประเทศเวียดนามตอนนี้เวียดนามโดยรัฐบาลนะครับสนับสนุนคริปโตกันทั้งประเทศนั่นคือเวียดนามนะครับตอนนี้เปิดโอกาสให้พายเข้ามาขับเคลื่อนในเวียดนามได้อย่างเต็มที่เพราะอะไรครับเพราะเวียดนามสนับสนุนในส่วนนี้เกี่ยวกับพายและก็ช่วงนี้นะครับเอกชนต่าง
เริ่มที่จะตอบรับ เพราะรัฐบาลเป็นประกัน หูตาเขากว้างไกล หูตาเขาเห็นอนาคต นี่คือสิ่งที่มีผลต่อประชากรของเขาอย่างแน่นอน แต่ผมเชื่อว่า ไม่นานนะครับ เวียดนามจะก้าวกระโดดแล้วไปเร็วกว่าประเทศต่างๆ ตอนนี้เป็นศูนย์กลางคริปโตของภูมิภาคเอเชียอาคเนย์หรือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตอนนี้เวียดนามกำลังนำนะครับ เรื่องเทคโนโลยีตรงนี้โดยเฉพาะคริปโต ฉะนั้นนะครับ ความที่เขาเรียนรู้และยอมรับและศึกษา ประชากรเขาย่อมได้ประโยชน์สูงสุดจากรัฐบาลที่เป็นคนหัวก้าวหน้า ไม่ใช่หัวดึกดำบรรพ์ไม่ยอมศึกษาเรียนรู้คอยแต่ให้คนมาป้อนไปหลังเขาจบครับ อย่างเช่นไม่ได้ว่าประเทศไทย ตอนนี้หลายสิ่งหลายอย่างโดยเฉพาะพายเรา ผมพูดหลายครั้งว่าพายคือเปลือย ไม่มีอะไรเลยครับปกปิดเปลือยหมด อยู่ที่ว่าคนศึกษาเรียนรู้เขายอมศึกษาเรียนรู้ไปอ่านไปคว้า มาศึกษามาชมมาเรียนรู้หรือเปล่า อันนี้ต่างหากครับ อยู่ในโลกแคบๆไม่ยอมออกสู่โลกกว้างและบางครั้งบางคราว เราชี้นำเราบอกกล่าว ก็ยังไม่ยอมรับนะอันนี้ขอแขวะนิดนึงตอนนี้นะครับ ผมไม่ได้ดูถูกข้าราชการนะตาสีตาสาลุงมียายมา หรือปู่ย่ามีความรู้มากกว่าราชการตอนนี้ ไปถามเรื่องพายดูแล้วกันครับ ไม่มีใครรู้เลยคริปโตก็ยังไม่รู้อะไรทำยังไงประมาณกันทั้งที่ในสื่อทุกสื่อมีหมดครับจะว่าเวลาไม่มีก็ไม่ใช่นี่ต่างหากครับ ที่ทำให้ประเทศไทยล้าหลังเขานะที่การโปรโมทดูดีครับ ในสื่อดูดีจะเป็นอะไรฮับของคริปโตนู่นนี่นั่นแต่ดูแล้วก็ไม่ใช่เป็นการสร้างภาพใช่มากกว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่เลยถ้าจริงมันต้องรู้ต้องชัดเจนมากกว่านี้ฉะนั้นนะครับเรื่องนี้ประเทศไทยผมไม่ได้ดูถูกนะอีกนานถ้าหวังพึ่งรัฐบาลเรานี่แหละครับต้องใช้2 มือ10 นิ้วเรานี่แหละช่วยกันถ้าไม่ช่วยกันอย่าหวังเลยครับว่ารัฐบาลจะพาเรารอดในยุคสมัยนี้ผมไม่เชื่อนำหน้ารัฐบาลตอนนี้ไม่เชื่อจริงๆเพราะดูภาพที่ผ่านมาไม่ผ่านจริงๆนะครับขอปรามาสไปเลยฉะนั้นครับวันนี้ขอแรงนะครับขอความตั้งใจขอความสนใจใฝ่รู้ของพวกเราทุกคนที่อยู่ในห้องแห่งนี้ช่วยกันคนละไม้คนละมือครับระดมสรรพกำลังมาช่วยกันทำอย่างไรแล้วแต่ให้ระบบนิเวศชุมชนเรามาเกิดให้ได้โดยเฉพาะการปักหมุดนะลองดูที่ว่าประชากร60-70 ล้านคนของประเทศไทยได้สัก20 ล้านคนเหมือนท่านดร.วิจารณ์ว่าเนี่ยดูที่ว่ารัฐบาลจะนั่งอยู่ยังไงนะเอาให้เขาขายหน้าไปเลยดูที่ว่าประชาชนจะเป็นใหญ่จริงหรือเปล่าถ้าเราร่วมมือกันครับวันนี้คงจะมีการอัปเดตข่าวสารส่งต่อกับสมาชิกห้องเทเลแกรมแห่งนี้เซิร์ฟพอแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับขอคืนมาให้ MC ครับสวัสดีครับค่ะก็กราบขอบคุณท่านอาจารย์โกศลสอนพาณิชย์มากๆนะคะเรียนสวัสดีไปยังไพโอเนียโค้ชครูผู้บริหารพาเน็ตเวิร์กไทยแลนด์ทู GCV ทุกลำดับชั้นทั่วประเทศในห้องเทเลแกรมค่ำคืนนี้นะคะโอกาสต่อไปนะคะหนูขอเรียนเชิญอาจารย์สมพรสอนศรีทูตที่ปรึกษา GCV ฝ่ายการศึกษาทูต GCV ภาคตะวันออกเรียนเชิญท่านค่ะผมสมพร สอนศรีนะครับออนแอร์อยู่ที่อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีนะครับก่อนอื่นก็ต้อง
เรียนท่านประธานลูกดุมณีโชตินะครับท่านผู้พันโกศลท่านอาจารย์วิดาท่านดรท่านอาจารย์บรรจงนะครับแล้วก็ผู้นำที่รักและเคารพทุกท่านนะฮะที่เป็นคณะทูต GCB นะและที่เป็นและกำลังจะเป็นนะฮะและกำลังจะเป็นนะเพราะว่ามีผู้สมัครเข้ามาเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะที่ภาคตะวันออกเนี่ยนะครับก็ประชุมนะทีมงานก็มีสมัครเข้ามาอยู่เรื่อยๆแล้วครับตอนนี้เพราะว่าการสมัครเข้ามาเป็นคณะทำงานนะครับนั่นหมายถึงสอดคล้องนะกับนโยบายนะของคณะทูต GCB ประเทศไทยนะเพื่อที่จะต้องการสร้างพันธมิตรนะครับให้เกิดขึ้นทุกพื้นที่นะของประเทศไทยเพื่อมาช่วยกันสร้างระบบนิเวศนะครับตามที่ท่านดร.นิโคลัสนะครับฝันฝากเอาไว้ว่าระบบเนี่ยนะฮะจะดีขนาดไหนแต่ถ้าไม่มีคนใช้เลยเนี่ยจะดีได้ยังไงนะครับวันนี้เนี่ยระบบเนี่ยเรารู้ว่าดีละเรารู้ว่าระบบเนี่ยจะมาสร้างนะครับความสำเร็จนะครับให้กับมวลมนุษยชาตินะแล้วเราไปอยู่ตรงไหนในวันนี้นะนั้นเราต้องเริ่มกันเรียนรู้กันแล้วก็มาช่วยกันสร้างเพื่อให้เกิดกระบวนการต่างๆนะครับเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะถ้าท่านได้ฟังการเปิดงานเนี่ยของท่านขออนุญาตผู้พันโกศลนะครับท่านว่าที่นายกสมาคมท่านได้สื่อสารในเรื่องของหลักนิติของการบริหารประเทศนะครับวันนี้เนี่ยทุกท่านครับผมคนหนึ่งนะครับตั้งแต่เด็กๆมาจนวันนี้เนี่ยเราผ่านการเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีเยอะแล้วอะนะครับในห้องนี้ผมเชื่อเหลือเกินครับว่าบางท่านก็เป็นคนสามสมัยนะเขาเรียก3 แผ่นดิน2 แผ่นดิน1 แผ่นดินนะเพราะว่าเปลี่ยนรัชกาลมาเนี่ยนะก็ผ่านมาก็ยังบางท่านยังมีชีวิตอยู่ด้วยความเคารพเพราะฉะนั้นกระบวนการต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับสิ่งที่เรามีคณะบริหารประเทศไทยรัฐบาลเนี่ยนะถ้าวันนี้เขาบริหารดีเนี่ยเราคงจะรวยกันไปแล้วล่ะนะบริหารดีเราคงจะรวยไปแล้วล่ะนะประเทศไทยก็เปรียบเหมือนกับโครงสร้างร่างกายของเราป่วยครับเราป่วยนะครับนะเราต้องการหมอต้องการยาดีมารักษานะวันนี้หมอดียาดีไม่ได้เข้ามาหาเราเลยไม่ได้รักษาเราเลยเนี่ยเราก็แค่ส่งแล้วก็รอวันสุดเปรียบเหมือนกับประเทศไทยตอนนี้ก็เปรียบแบบเดียวกันครับประเทศไทยตอนนี้เริ่มสุดหรือยังหรือทรงหรือสุดแล้วหรือยังดีขึ้นนะอันนี้ต้องฝากทุกท่านในห้องนี้ที่อยู่กับเรานะ100 กว่าท่านที่เหลืออยู่เนี่ยลองพิจารณาอย่างชัดเจนว่าวันนี้เนี่ยประเทศไทยแล้วเป็นโครงสร้างร่างกายของเราเนี่ยตอนนี้ทรงสุดหรือดีขึ้นนะอันนี้ต้องฝากเลยนะต้องเรียนตรงๆนะถ้าวันนี้นะครับเราฝากชีวิตนะครับไว้กับหมอนะกับพยาบาลที่จะมารักษาโครงสร้างของเราเนี่ยนะครับเราคงจะไม่มีโอกาสได้ผงาดเดินเหินอย่างคล่องแคล่วนะครับเพราะร่างกายของเราป่วยนะสภาพตอนนี้นะฮะเอาละครับที่นี่เรามาดูว่าเราก็ต้องถึงเวลาที่เราจะต้องมาหาหมอเราต้องถึงเวลามาหาคนรักษานะที่ให้มันมีโครงสร้างนะที่เข้มแข็งและแข็งแรงนะครับวันนี้เนี่ยเราได้เห็นพายเกิดขึ้นแล้วเราได้เห็นความร่วมไม้ร่วมมือนะครับจากคณะทำงานนะของทูต GCB และคณะทำงานนะครับจากองค์กรอื่นๆนะที่มีจุดมุ่งหมายเดียวกันก็คือ314159เพราะฉะนั้นไม่ว่าองค์กรไหนที่เกิดขึ้นไม่ว่าชุมชนไหนที่เกิดขึ้นนะแล้วทุกคนมาช่วยกันสร้างระบบนิเวศเนี่ยเขาคือพันธมิตรเขาคือพี่น้องเราเขาคือครอบครัวเราของพายนะตามเจตนารมณ์ของท่านดร.นิโคลัสเนี่ยสร้างพายขึ้นมาเนี่ยไม่ได้เคยคิดแบ่งแยกชนชั้นไม่ได้เคยแบ่งแยกว่าวันนั้นคนนั้นจะเป็นอย่างนี้คนนี้จะเป็นอย่างนั้นคนนี้จะได้คนนี้จะไม่ได้มันไม่ใช่ครับมันอยู่ที่ความเข้าใจมันอยู่ที่การเรียนรู้ของเราทุกคนบนโลกใบนี้ว่าเราต้องการจริงหรือเปล่าในการสร้างประเทศของเราเนี่ยให้เป็นโครงสร้างที่สมบูรณ์และเข้มแข็งเพราะฉะนั้นเมื่อจะเป็นโครงสร้างที่สมบูรณ์และเข้มแข็งได้ด้วยความเคารพครับเราจึงไม่สามารถรอนะครับในสิ่งที่เรารอในสิ่งที่เราร้องขอนะครับกับสิ่งอื่นๆได้เราจึงต้องกลับมาจับมือกันเพื่อยืนด้วยลำแข้งของตนเองนะครับดังคำพูดบอกว่าอัตถิอัตโนนาโถตนจงเป็นที่พึ่งแห่งตนนี่คือสำคัญครับการยืนด้วยลำแข้งของตนเองการเรียนรู้ด้วยตนเองการทำด้วยตนเองนะการที่มาจับมือกันแล้วมาร่วมกันเดินไปสู่เป้าหมายนั่นหมายถึง314159ที่กำลังจะเกิดขึ้นสิ่งที่เรากำลังรอสิ่งที่เรากำลังคาดหวังสิ่งที่เรากำลังต้องการนะมันเป็นเช่นนี้ใช่หรือไม่เมื่อเราต้องการสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราจงลำลึกถึงว่า
ถ้ามันมีส่วนหนึ่งมาทำให้เรานะครับ ไม่ต้องทำงานหนักนะไม่ต้องทำงานหนัก ไม่ต้องขายแรง ไม่ต้องขายเวลานะไปจนค่อนชีวิตหรือตลอดชีวิตเนี่ยดีไหมวันนี้เนี่ยระบบไฮเนี่ยเป็นระบบที่มาทำให้เรารู้สึกขยันตรงเวลาแล้วก็เป็นคนดี ท่านเชื่อไหมก็ต้องเชื่อก่อนนะ ต้องขยันนะแล้วก็ต้องขยันให้ถูกที่นะถ้าไปขยันทำงานแล้วจ้างขายแรงงานไม่ถูกที่ได้เงินมานิดเดียวแต่ถ้าขยันกับพายคือหมดเวลาต้องขุดนะหมดเวลาต้องขุดนะครับ24 ชั่วโมงก็ต้องขุดนะขุดไปเรื่อยๆนะจนกระทั่งการขุดกับการทำ KYC การตรวจสอบระบบการยืนยันระบบการปักหมุดทำไมต้องปักหมุดนะครับทุกคนบอกเลยนะว่าวันนี้ถ้าเกิดไม่ปักหมุดคุณจะรู้ได้ไงว่าคนที่มีความรักคนที่มีความหวังดีคนที่ต้องการพายต้องการ314-159และต้องการเอาร้านค้าที่มีอยู่เนี่ยนะเข้ามาให้กับสมาชิกพายได้ซื้อขายแลกเปลี่ยนเนี่ยกี่คนกี่ท่านเพราะฉะนั้นวันนี้การแยกสัดส่วนชัดเจนขึ้นสมาชิกมีเท่านี้ร้านค้ามีเท่านี้สินค้ามีเท่านี้ประชาชนให้ความร่วมมือกันทุกภาคมีเท่านี้เป็นอย่างนี้นั่นแหละครับหมายถึง AI จะเป็นผู้กำหนดนะครับกระบวนการต่างๆเพื่อส่งเสริมสนับสนุนนะให้กับระบบมันเกิดขึ้นเราจะเห็นได้ว่าวันนี้ทางระบบนะทางดร.นิโคลัสเนี่ยก็พัฒนาในเรื่องของโปรโตคอลมาสมบูรณ์แบบนะครับโค้ชทีส่งให้กับทุกห้องเห็นไหมครับว่าตั้งแต่พัฒนามานะ22 23 24 25 26เราต้องจำนะครับว่าวันนี้เนี่ยเจ้าโปรโตคอลเนี่ยคือตัวกลางที่จะสามารถทำการทอนเงินทำการซื้อเงินทำการทำสัญญาอัจฉริยะนะสัญญากับตรงนั้นสัญญากับตรงนี้นะเพื่อไม่ให้มันผิดเพี้ยนนะเพื่อไม่ให้มันผิดเพี้ยนนะขนาดเราเป็นคนเรายังทอนตังค์ผิดเลยในห้องนี้ใครเคยทอนตังค์ผิดบ้างมีใครเคยจ่ายตังค์โอนผิดบ้างมีนะแต่วันนี้เนี่ยกระบวนการต่างๆที่ท่านดร.นิโคลัสกำลังดำเนินการต่อไปมันจะไม่มีคำว่าผิดพลาดถ้ามันผิดพลาดขึ้นมาเนี่ยนะครับมันลำบากนะรู้ไหมฮะมันลำบากเพราะนั้นกระบวนการคิดกระบวนการเดินต่อกระบวนการสร้างที่จะให้เราได้ใช้ระบบนะเพื่อที่จะเป็นคานผ่อนแรงเนี่ยนะครับในการนั่งนอนเดินเหินนั่งเที่ยวอย่างมีความสุขไม่ต้องกังวลว่าจะกลับมาตอกบัตรทันไหมจะกลับมาทำงานทันไหมนะกลับมาไม่ทันจะถูกบ่นจะถูกว่าอะไรต่างๆเยอะไปหมดเลยนะปัญหา108จุดเลยแต่ถ้าวันนี้ปัญหาเหล่านั้นน่ะถูกแก้ด้วยพายนะเราเดินทางไปสิงคโปร์เดินทางไปจีนเดินทางไปออสเตรเลียเดินทางไปที่ไหนก็ได้นะไปได้เท่าที่เราอยากจะไปแล้วจะกลับเมื่อไหร่ก็ได้นั่นหมายถึงอะไรครับฟรีดอมนะหมายถึงอะไรครับอิสรภาพนะเสรีเหนืออื่นใดถ้าต้องการไหมล่ะนะถ้าต้องการก็อย่าออกจากห้องครับอยู่ในห้องนี้ให้มันจบไปครบกระบวนการไปเรียนรู้กันไปห้องไหนมีไปห้องไหนสร้างห้องไหนคุยไปนะไปเรียนรู้ครับเรียนรู้เอาวิชาถ้าอายครูจะบอกรู้วิชานะครับเพราะนั้นวันนี้เนี่ยนะก็ต้องกราบเรียนทุกท่านด้วยความเคารพว่าวันนี้เนี่ยถึงเวลาเราจะต้องจับมือกันอย่างจริงจังตั้งใจนะครับเราต้องมาสร้างปฏิสัมพันธ์กันนะครับในทุกระดับให้ได้ในประเทศไทยแล้วจับมือจูงมือนะไปด้วยความรักให้ได้นะครับไม่ว่าผมจะไปพูดที่ไหนห้องไหนผมจะบอกเลย3ข้อนี้นะเป็นสิ่งสำคัญไม่ได้ว่าผมพูดแล้วทำไม่ได้ผมทำได้มา30 กว่าปีแล้วครับคือความรักผมรักใครผมรักจริงครับนะรักใครรักจริงเลยนะรักสามารถที่จะบังกระสุนปืนได้อะนี่คือความรักนะเพราะเราเกิดมาเรากับเพื่อนเที่ยวผมเที่ยวด้วยกันแบบนี้นะเรามีสัญญากันไว้แบบนั้นนะแล้วเราก็สาบานเคยกรีดเลือดใส่เหล้าขาวแล้วก็ดื่มด้วยกันนะว่าเราจะบังกระสุนปืนกันได้เราจะบังมีดกันได้เวลาเราไปเที่ยวเรามีปัญหานี่ขนาดนั้นเลยนะเพราะความรักครับรักเพื่อนแล้วก็เป็นจริงมาทุกวันนี้เพราะฉะนั้นความรักเหล่านี้สำคัญครับเพราะความรักจะไม่ด้อยค่ากันนะจะไม่นู่นนี่อะไรสารพัดแหละนะไม่ต้องขยายความเรื่องความรักผมรู้อยู่แล้วในห้องนี้2คืออะไรครับความสามัคคีนะครับความสามัคคีเนี่ยนะครับเราเป็นเด็กนักเรียนครูก็สอนแล้วนะครับนะเอาไม้มา1 อันที่สมพรเอามา1 อันหักป๊อกเอามา2 อันที่สมพรหักพร้อมกันป๊อกเอามา3 อันก็ยังป๊อกอยู่เพราะแรงเราดีอยู่แต่ถ้าเริ่ม3 4 5 6 7 8 9 10ท่านหักได้ไหมครับนี่คือหลักการเลยนะเพราะนั้นกระบวนการต่างๆเหมือนกันครับวันนี้ใครก็ได้ครับที่อวดเก่งอวดแน่ออกไปทำงานนะไปเจอเชื้อโรคมาก็เรียบร้อยเลยครับเพราะไม่มีความสามัคคี
แต่ถ้ามีความสามัคคีการรวมเป็นหนึ่งกันแล้วเราไปจัดมิทติ้งไปจัดประชุมพูดเรื่องพายนะช่วยกันเติมเต็มคนละนิดละหน่อยนะครับเราก็จะไม่ถูกใครหักได้ง่ายๆแล้วถ้าเกิดวันนี้ประชากรของเราทั้งหลายเนี่ยรวมกันนะเป็นหนึ่งเดียวล่ะสิ่งที่เราร้องขอได้ไหมได้สิ่งที่เราต้องการได้ไหมได้ผลผลิตที่มันเกิดขึ้นขายได้ไหมได้ผลผลิตที่ราคามันตกต่ำเราร้องขอได้ไหมได้นี่ไงครับไม้หลายอันมารวมกันไงนะจากความสามัคคีนะครับและสิ่งที่จะทำให้โลกสดใสทั้งโลกใบนี้จะทำให้องค์กรนั้นสดใสทั้งองค์กรนี้ก็ความเมตตาครับความรักความสามัคคีความเมตตาเพราะความเมตตาเนี่ยมันจะไปนะครับส่งเสริมในจิตใจของเราทุกคนเนี่ยไม่ให้เกียรติซ้ายไม่ให้เกียรติขวาไม่ให้เกียรติหน้าไม่ให้เกียรติหลังไม่ต้องเกลียดใครให้เกียรติเราก็ให้เกียรติคนนั้นนะใครไม่ให้เกียรติเราก็ปล่อยเขาไปเราไม่ต้องไปยุ่งกับเขาจริงไหมฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยความสำเร็จของทุกคนนะก็ฝากไว้3สิ่งเลยครับนะในเรื่องของความรักความสามัคคีความมีเมตตาและทุกองค์กรทุกชนชั้นจะเดินหน้าไปสู่ผลสำเร็จร่วมกันทุกคนครับเพราะนั้นสุดท้ายนี้นะก่อนจบก่อนจากฝากเอาไว้ว่าใครที่ยังไม่ได้สมัครเป็นคณะทูต GCV ของเรานะครับก็รีบสมัครซะนะครับแล้วใครที่กล้ากลัวในการไปชวนคนอย่ากล้านะครับตอนนี้ชวนแหลกเลยครับชวนทุกคนที่มีคอกับหัวติดกันชวนได้ทุกคนเพราะเราไม่ได้ชวนให้เขามาเสียตังค์นะย้ำนะเราไม่ได้ชวนให้เขามาเสียตังค์แต่เราชวนให้เขามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาเราชวนให้เขามาทำปัจจุบันไปสู่อนาคตนะครับกับโลกใหม่ที่สดใสกว่าสิ่งเดิมนะครับกับปลานะที่จะต้องอยู่หนองเดิมกับย้ายปลาไปอยู่ที่หนองใหม่นะซึ่งมีน้ำมีอาหารมีอากาศมีการนะระบายอากาศในน้ำอย่างสมบูรณ์แบบก็คือระบบพายของเราเพราะฉะนั้นน้ำของเราตอนนี้หนองนี้นะครับมันมีน้ำเน่าเต็มไปหมดเลยนะเราอยู่กันมานานแล้วนะครับเราก็กินแต่ของเน่านะแบบนั้นไปถ้าเป็นปลานะเราก็ต้องกระเสือกกระสวนไปหาน้ำใหม่นะเพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็เลยอยากจะเรียนเชิญทุกท่านนะครับเราไม่ต้องไปด้อยค่าใครเราไม่ต้องไปว่าใครนะครับใครจะทำอะไรเรื่องของเธอเรื่องของคุณเรื่องของเขาแต่หน้าที่เราคือย้ายตัวเรานะไปอยู่นะครับน้ำใหม่นะครับโลกใหม่สดใสแล้วก็ดีกว่าเดิมนะครับให้เพิ่มเติมคือเวลาอิสรภาพของเราทุกคนท่านเห็นด้วยไหมเห็นด้วยก็กดหัวใจนะกดยกมือกดอะไรก็ได้ให้กับตัวท่านเองไม่ได้ให้ผมหรือให้ใครให้กับตัวท่านเองว่าวันนี้ใจของเราจะมอบให้กับการพัฒนาชาติบ้านเมืองของเราไปสู่จุดมุ่งหมายเพื่อลูกของเราหลานของเราเหลนของเราอันเป็นที่รักยิ่งของเราทุกคนนะในวันข้างหน้าท่านเห็นด้วยไหมครับเพราะนั้นก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับสุดท้ายนี้นะครับก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลพิภพทั้งหลายจนโดนบันดาลประทานพรให้กับทุกท่านที่เข้าฟังตั้งแต่วันนี้นะตั้งแต่เริ่มต้นจนจบนะ115ท่านจงมีสุขภาพกายใจจิตที่แข็งแรงอดทนฟันฝ่านะไปสู่เป้าหมายพร้อมๆกันขอให้พรที่ว่าประเสริฐพรที่ว่าเลิศนะของทุกท่านทุกศาสนาที่ท่านเคารพศรัทธาจงกลับไปบันดาลประทานพรให้ท่านเป็น100 เท่าพันทวีให้มีแต่ความสุขร่มเย็นเป็นสุขกับเราขอบคุณครับขอคืนเวลากับท่านพิธีกรดำเนินรายการกับขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ